ดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เนื้อดำคลาสสิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าซานี่ตักดินใส่10 ล้อจอดคู่เลยครับเจ้าหลงกับเดก้านะครับวันนี้ล็อกกี้กำลังถอยเขาตักได้เร็วครับเนี่ยจะสุดนาอีกแล้วจอดคู่เลยครับเราจะลองนับดูว่าใส่กี่ตักครับตัก2 ตัก3 ตัก4 ตัก5 ตักโอ้โห6 ตักมา7 ตักครับแล้วต่อไปจะเป็นคิวล็อกกี้7 ตักครับ
เจ็ตตักแอนแต่เลยครับใส่เต็มแล้วครับฝาท้ายระเบิดตูดระเบิดต่อไปจะเป็นเจ้าเดก้าดูการตักของอาจารย์ก่อนตอละตักเลยครับแบบสะใจเลยครับบุ้งกี้ใหญ่ตักอุ้มแหวะหม้อ2 คิวเนาะเกือบ2 คิวเนาะคิวกว่าตอละตักสะใจเลยออกตัวแล้วครับครบยังได้เท่าไหร่แล้วได้อีกเดียวเดี๋ยวจังว่ากันก็ได้เพราะว่าเพิ่นว่าบ่ให้หล่นไปไกลมาซะ แต่ยังว่าเลยเนาะ ครับ มันท่านเอาบอกต่อไปเทสกันสิเสมอกันเลยเนาะลักมัน ก็ ก็ เป็น อยู่ 12เด้ ลักมันก็อยู่ว่าใต้กบม่วงๆมันเป็นสิ เดี๋ยวผมสิถามเจ้าของเขาอีกตัวนึง ถาม 12ที่บัดนี้ เป็น12ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดำคลาสสิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ